ลองวานค่ะก็เลยพกอุปกรณ์งานเรซินมาทำด้วยนะคะวันนี้นะคะมีแขกรับเชิญที่มากับแม่ค้าจะเป็นใครนะคะทางนี้เลยสวัสดีค่ะคุณแม่ของแม่ค้าเองค่ะก็คือมาพักผ่อนด้วยกันก็เลยพาคุณแม่มาทำงานเรซินด้วยกันเลยคุณแม่อายุเท่าไหร่ละคะ70ค่ะมาดูว่าฝีมือคุณแม่ที่จะทำตกแต่งขวดแอลกอฮอล์แบบนี้นะคะหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะแม่ค้าจะสอนอย่างใกล้ชิดเลยเดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะวางอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ขั้นตอนแรกจะให้คุณแม่นำดอกไม้นะคะดอกไม้แห้งมาออกแบบก่อนค่ะนี่นะคะว่าจะวางไว้บนขวดออกแบบเป็นแบบไหนจะวางแบบไหนนะคะอันนี้คุณแม่ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะคะครั้งแรกเลยคุณแม่ออกแบบก่อนวันนี้แม่ค้าเตรียมมาหลายดอกมากค่ะอันนี้ก็ได้ค่ะนี่เป็นกล่องอันนี้ดอกเดียวก่อนแล้วกล่องไม่เอาอันนี้สีฟ้าสีม่วงค่ะสีเหลืองค่ะเปิดไงลูกทำยังไม่เป็นเลยเพิ่งทำครั้งแรกนะคะถูกแล้วจ้ะแค่นี้พอละทำครั้งแรกนี่นะคะแม่จะออกแบบหน้าตาเป็นแบบนี้เดี๋ยวมาดูว่าเดี๋ยวจะถ่ายรูปไว้ก่อนจะไม่เหมือนเดิมเพราะว่าเราทำครั้งแรกเดี๋ยวลืมค่ะก็จะถ่ายรูปเอาไว้ก่อนเดี๋ยวคุณแม่เอาดอกไม้มาวางไว้บนจานก่อนค่ะเพราะว่าเราจะเท UV เรซินลงไปชั้นแรกก่อนนะคะนำถ้วยซิลิโคนนะคะนี่วางแล้วนะแล้วก็คุณแม่บีบ UV เรซินลงไปหมุนฝาก่อนค่ะเปิดเลยค่ะคุณแม่ก็หยิบมาค่ะเยอะค่ะบีบลงไปค่ะพอค่ะปิดฝาให้สนิทนะคะทีนี้คุณแม่จะใส่กากเพชรไหมคะใส่ค่ะใส่คุณแม่เลือกใส่สีกากเพชรได้เลยค่ะคุณแม่จะใส่กากเพชรสีอะไรเปิดไงหมุนค่ะแล้วก็ค่ะแล้วก็ค่อยเขี่ยตักลงไปค่ะเขี่ยลงไปเลยค่ะอยู่นะแล้วแต่ค่ะชอบวิ้งมากวิ้งน้อยอันนี้แล้วแต่เลยค่ะพอแล้วก็สีฟ้าด้วยไหมคะด้วยเหมือนเดิมค่ะตักใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็คนผสมค่ะนี่คนที่ใช่ค่ะผสมค่ะผสมเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้คุณแม่เทค่ะลงบนกรอบนี้นะคะเทลงเลยค่ะรอบหรือเปล่าหรือยังไงรอบกรอบเต็มให้เต็มกรอบเลยก็ได้ค่ะเทใช่ปะพอก่อนค่ะแล้วก็เกลี่ยค่ะเกลี่ยให้อยู่แค่บริเวณใสๆค่ะร้อยแล้วก็เช็ดอุปกรณ์ค่ะเช็ดอุปกรณ์ก่อนวางเนาะเดี๋ยวมันจะเลอะโต๊ะที่พักเขานะคะค่ะวางเลยหลังจากนั้นก็นำดอกไม้ค่ะที่นี่ใช่ค่ะตามที่แม่ออกแบบไว้เรามีรูปถ่าย
อยแล้วค่ะ มือ 70 มือต้องสั่นบ้างเป็นธรรมดาค่ะแล้วก็ใช่ค่ะตรงที่มันขึ้นมาคุณแม่ต้องกดมันลงไปด้วยให้มันติด UV resin ใช่ค่ะกดตรงปุ่มตรงกลางค่ะกดเลยค่ะเปิดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็อบอยู่นะคะ อบสักประมาณ2 นาทีก็ได้ค่ะ ตอนนี้คุณแม่ทำอะไรนั่งรอ นั่งรอค่ะ ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะทำครั้งแรกนะคะ ตื่นเต้นครบเวลาแล้วค่ะคุณแม่เอาออกเลยไม่ค่ะ ยกออกได้เลยค่ะมันตัดเองเดี๋ยวคุณแม่ยกผลงานมาให้นี่ค่ะเข้าทางกล้องเลยค่ะคุณแม่ใช่ตอนนี้ยังไม่ได้เคลือบด้านหน้านะคะ เดี๋ยวก็จะให้คุณแม่เคลือบด้านหน้าต่อไปก็ให้คุณแม่นะคะนำ UV resin ค่ะขวดนั้นแหละค่ะขวดเก่านะคะใช่เปิดฝาค่ะจะให้คุณแม่นะคะ เอามาบีบ รอบเลย ขารอบเลยค่ะแล้วก็ค่อยเกลี่ยนะคะบีบไปเลยพอก่อนนะคะ เดี๋ยวมันไหลปิดฝาค่ะแล้วแม่ก็เกลี่ยค่ะใช่ค่ะตรงที่มันนูนๆเยอะๆนี่นะเราก็เกลี่ยให้เข้าไปใส่ดอกไม้เลยค่ะเกลี่ยให้เขาทับดอกไม้อย่าให้เกินตรงนี้นะคะเกลี่ยให้เรียบสม่ำเสมอเลยค่ะให้ทั่วๆเอาเน้นขอบก่อนค่ะเดี๋ยวตรงกลางเราบีบใส่เพิ่มค่ะเน้นขอบเกลี่ยให้ทั่วขอบเลย เป็นตุ้มๆต่ำๆเนี่ยเราจะเป็นยังไงนะ วิธีดูนะคะว่ามันเรียบเสมอกันหรือยังนะคะก็คือหันไปทางแสงแบบนี้ค่ะก็คุณแม่เห็นไหมคะมันจะยังมีบริเวณขอบที่ยังไม่เรียบร้อยเนาะแล้วก็ดอกไม้กลีบบางชิ้นเนาะยังไม่ได้ถูกเคลือบก็จะให้คุณแม่เติม UV resin ลงไปอีกนะคะ เติมแล้วนะคะ เติมเลยค่ะเติมเนี่ยค่ะคุณแม่เห็นไหมคุณแม่สายตาไม่ดีเท่าไหร่ค่ะอายุเยอะแล้ว ทั่วไหมคะ ค่ะไปทั่วเลยค่ะ ก็เกลือไหม ทั่วเลยค่ะเอาไปตรงกลางบ้างค่ะคุณแม่ค่ะแล้วก็ค่ะเดี๋ยวค่อยเกลี่ยนะคะเกลี่ยให้ทั่วค่ะตอนนี้คุณแม่เกลี่ยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณแม่ก็อบเลยค่ะ ตอนนี้เราจะอบนานหน่อยนะคะ เราจะอบ4 นาทีค่ะวางเลยค่ะกดปุ่มตรงกลางแช่ไว้ค่ะให้มันขึ้นไฟนะคะขึ้นนะคะ ขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นแล้วรอค่ะ นั่งรอนั่งเล่นค่ะโอ้ยมีถอนหายใจด้วยค่ะ ครบเวลาแล้วค่ะเอาเครื่องอบออกเลยค่ะ เอาออกเลยนะคะ ออกเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวคุณแม่ลองจับดูนะคะ ลองแตะข้างๆค่ะข้างๆเอาข้างๆเรียบลื่นดีไหมคะลื่นหรือยังคะเหนียวไหม ไม่เหนียวค่ะ ไม่เหนียวแปลว่าแห้งแล้วค่ะ ไม่เหนียว อันนี้ผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่เดี๋ยวคุณแม่ นี่ค่ะ คุณแม่ค่ะขนาดนี้ค่ะเดี๋ยวมันเบลอทีนี้คุณแม่ก็ไปเอาแอลกอฮอล์นะคะนี่เอามาใส่แล้วก็เอาไปใช้งานจริงได้ด้วยเอาคุณแม่โชว์ลูกค้าแบมือให้ดูนะคะผลงานของคุณแม่วันนี้นะคะ ครั้งแรกค่ะตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะ แต่ก็ทำได้สวยสำหรับคุณแม่อายุ70นะคะโอเคนะคะ ค่ะ อันนี้ผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานเลยคุณแม่ฉีดโชว์หน่อยค่ะฉีดโชว์คุณแม่
นี่ใช้งานได้จริงคุณแม่จะเอานำไปใช้เองใช่ไหมคะ ได้เองค่ะ ใช้เองคุณแม่วันนี้สนุกนะคะคุณแม่ สนุกค่ะ สนุกจริง ๆ หรือเปล่า สนุกจริงค่ะ จริง ๆ เลยเหรอ จริงจากใจเลยค่ะ จริงใจแล้วผลงานที่คุณแม่จะเอาไปอวดเพื่อนๆคุณแม่ไหม ไปอวดค่ะไปให้เพื่อนดูเพื่อนโอ้มีหลายคนค่ะ อ่า เพื่อนดูเพิ่งทำครั้งแรกเลย คุณแม่บอกสนุกจริงๆ นี่คือแม่ค้าอยากฝากกิจกรรมนี้ไว้เลยค่ะทำร่วมกันเป็นกิจกรรมในครอบครัวนะคะเนี่ยคุณแม่กับคุณลูก มาทำด้วยกันนะ เอาไว้คลิปหน้านะคะคุณแม่เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ไหมซ้ำไหมคะคุณแม่ ซ้ำค่ะ ซ้ำเพราะคุณแม่สนุกมาก สนุกมากค่ะ คุณแม่จะมาซ้ำกับแม่ค้าอีกนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้เราจะลาไปก่อนเนาะสองแม่ลูกบ๊าย ส บา วัสดีค่ะ ย